ถามว่าถนนสายไหนในกรุงเทพที่รักษาความคลาสสิกไว้ได้ดีที่สุดชื่อของถนนสายนี้ต้องติดอันดับต้นๆเสมอครับถนนสายสั้นๆความยาวไม่ถึง1 กิโลเมตรแต่กลับเป็นที่ตั้งของทั้งวังหลวงบ้านขุนนางและแหล่งรวมสติปัญญาของศิลปินและนักเขียนยุคก่อนถนนที่ชื่อเป็นมงคลตามเทพประจำทิศตะวันออกถนนพระอาทิตย์มาครับจะเล่าให้ฟังจุดเริ่มต้นของความสง่างามบนถนนสายนี้ต้องยกให้วังมะลิวันครับเดิมเป็นที่ประทับของพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนเรศวรริศความสำคัญของวังนี้ไม่ได้มีแค่ความสวยงามนะครับแต่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ที่นี่เคยถูกใช้เป็นกองบัญชาการของขบวนการเสรีไทยก่อนที่ปัจจุบันจะกลายเป็นที่ทำการขององค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของถนนพระอาทิตย์คือตึกแถวโบราณสีเหลืองมัสตาร์ดสถาปัตยกรรมในยุคปลายรัชกาลที่5ในช่วงปี 2530 ถึง 2540 ถนนสายนี้เปรียบเสมือนห้องรับแขกของเหล่าศิลปินนักเขียนและกวีร้านรวงที่นี่ไม่ได้ขายแค่เพียงอาหารแต่ขายบรรยากาศของการแลกเปลี่ยนความคิดเราจะเห็นสำนักพิมพ์ดังๆและร้านหนังสือตั้งอยู่เคียงคู่กับบ้านไม้เก่าที่ดัดแปลงเป็นคาเฟ่ถ้าคุณลองมองดูตึกแถวเหล่านี้ดีๆจะเห็นว่าชั้นล่างเปลี่ยนไปตามยุคสมัยแต่ชั้นบนยังคงเล่าเรื่องราวความรุ่งเรืองในยุคนั้นได้อย่างชัดเจนความพิเศษของถนนพระอาทิตย์คือการที่ไม่ต้องพยายามแข่งกับใครมันยังคงทำหน้าที่เป็นถนนที่ดูภูมิฐานสง่างามแม้เวลาจะผ่านไปนานเพียงใด ไม่ว่าคุณจะมาเพื่อซึมซับประวัติศาสตร์วังเก่าหรือมาหาแรงบันดาลใจจากสถาปัตยกรรมถนนสายนี้มีคำตอบให้เสมอ
นนสายนี้เคยเป็นที่ของผู้มีบรรดาศักดิ์แล้วอีกครั้งหนึ่งได้กลายเป็นที่ของคนที่ตั้งคำถามต่อสังคม ต่อชีวิต และต่อตัวเอง เราไม่อาจรู้ได้ว่าโต๊ะตัวไหนเคยมีบทกวีถูกเขียนขึ้น หรือหน้าต่างบานใดเคยมีใครบางคนนั่งมองโลก แล้วเปลี่ยนวิธีคิดของตัวเองไปตลอดกาลแต่สิ่งที่ยังอยู่ไม่ใช่แค่อาคาร มันคือบรรยากาศที่ทำให้คนอยากหยุดคิด ที่นี่ไม่เร่ง ไม่ด่างวุ่นวาย แต่มันเปิดพื้นที่ให้ความคิดค่อยๆเกิด นั่นอาจเป็นเหตุผลที่บางคนยังมาที่นี่ ไม่ใช่เพื่อหาอะไรใหม่ แต่เพื่อเข้าใจอะไรบางอย่างให้ชัดขึ้น ถนนพระอาทิตย์วันนี้เต็มไปด้วยร้านกาแฟ เสียงคุยและผู้คน หลายอย่างเปลี่ยนไป แต่ธรรมชาติของที่นี่ไม่เคยเปลี่ยน มันยังเป็นที่ความคิด เริ่มต้นได้อย่างเงียบๆ